สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงแพทล่าสุดที่เข้ามาครับแพท1.12.0ครับก็เหมือนเดิมครับมี2ฮีโร่ใหม่แล้วก็3ไอเทมใหม่ครับฟีเจอร์อื่นๆก็เดี๋ยวไปดูนะครับซึ่งเริ่มแรกมาเราไปดูที่ฮีโร่ใหม่กันก่อนครับฮีโร่ครับไปครับไปแกลเลอรี่ครับแล้วก็ฮีโร่ใหม่ตัวแรกครับคือเพิร์กคราวครับในนี้ชื่อ ชื่อที่เขาเขียนไว้เป็นอย่างนั้นนะแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นลาเวนบอลด็อกเตอร์ครับเป็นเป็นแบบคุณหมออีกานะคุณหมออีกาแท็กของเขาคือโลวูนครับมองไม่ค่อยเห็นตัวครับซื้อก่อนเท่อยู่นะเป็นแบบกระดูกหน่อยเก๊กแบบว่าไม่ค่อยมีเนื้อหนังครับพาสซีฟครับคือทุกครั้งนะครับแบบต่อ1 ครั้งทุกครั้งที่แปะวูนเกิน16ครับเราจะได้วูนเพิ่ม3บวกกับฮีโร่เลเวลสมมติเราเลเวล10ใช่ไหมเราก็จะบวกอีก13สมมติเรามีเบสิกวูนที่แปะทีละ20ก็จะกลายเป็น20บวก13เป็น33รัวๆแบบนี้ครับแต่ว่าถ้าเป็น P Pattern Wound ที่แปะวูน450มันจะไม่ได้เอามาคูณกันไม่ได้เอามาหารกันแบบออกมาเยอะนะมันก็กลายเป็น450บวก13ครับก็ต่อฮิตประมาณนั้นครับต่อฮิตถ้าต่อฮิตแล้วเกิน16ก็จะบวกเพิ่มให้ครับถ้าไม่เกินก็ไม่บวกนะแต่ไม่รู้ว่าข้างในแอบมีสะสมหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่รู้แต่ว่าถ้าตาม common sense ก็ควรจะเป็นครบเกิน16บวกครั้งหนึ่งเกิน16บวกครั้งหนึ่งครับเป็นตัวที่ตัวนี้เก่งพาสซีฟนะเก่งที่พาสซีฟครับแปะวูนรัวๆวูนจะค่อนข้างเยอะครับถ้ากลมๆว่าเราเวล13เนี่ยมันจะบวก16เท่ากับเราแปะวูนคูณ2เลยนะอันติครับคือกดใช้ปุ๊บจะบวกโล่100ครับแล้วก็จะเข้าเคาน์เตอร์โหมดครับเมื่อโล่เราแตกครับเคาน์เตอร์โหมดนี่คือคือเป็นตอนที่ต้องกดอันติก่อนแล้วเข้าเคาน์เตอร์โหมดเป็นเวลา3 วิครับโลก่อนหน้ามีเยอะเท่าไหร่ก็ถือจะได้เอามาใช้ตอนนั้นครับก่อนหน้าถ้ายังไม่เข้าอันติก็คือยังไม่ได้ใช้เคาน์เตอร์โหมดนะพอเข้าเคาน์เตอร์โหมดแล้วทุกโลที่แตกครับจะไปแปะวูนคู่ต่อสู้ครับมากสุดก็30วูนนะอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าใน1เคาน์เตอร์โหมด3 วิเนี่ยได้สูงสุดแค่30หรือว่าได้เกินนั้นครับแต่ถ้าตามคอมมอนเซนแล้วน่าจะได้แค่30นะก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในการแปะวูนนะแต่ถ้าได้เกินผมว่าค่อนข้างดีเลยเพราะว่าเรามีโลสะสมมาเยอะอยู่แล้วด้วยครับส่วนสเตตก็ไม่ได้หวือหวามากครับเลือด1,000 Attack 18ตี1.9ค่อนข้างช้าครับสเตตโดยรวมถือว่าค่อนข้างแย่นะตัวสเตตของเขาครับต่อไปครับเป็นตัวชูล่าเดอะคิมสันเบดครับตัวหล่อเท่ครับโอ้โหมืดเลยมาดูความหล่อเท่ของเขาครับโอ้โหนักดาบนินจาอย่างเท่ครับเพิ่มความเบียวขั้นสุดเป็นสาย Attack Rate ครับก็พาสซีฟครับเมื่อเข้าสถานะฟูลี่ครับอยู่ในสถานะเลดนะสถานะฟูลี่ตอนโกรธครับก็จะตีเร็วขึ้นเท่ากับyour current damage bonus เลยครับ current damage bonus นี่ถ้าตาม common sense ครับตาม common sense คือเป็นค่า damage ที่บวกเพิ่มเข้ามาทีหลังนะทีหลังอาจจะไม่รวม attack boost ครับน่าจะได้แค่ตอน attack rate อย่างเดียวครับแต่ว่าถ้าเข้าสถานะไวก่อน5 วิไอตัวที่เพิ่ม attack สกิลแรครับที่เพิ่ม attack ตอน5 วิครับได้สูงสุด5 วิอันนั้นถ้าเกิดเราเข้าสถานะเลทไวแล้วตัวนั้นยังอยู่ใน5 วินั้นผมว่าอาจจะได้ attack speed เพิ่มได้อยู่ครับแต่ก็ถ้าถ้าเล่นแบบปกติไม่ต้องแบบท่ายากอะไรเยอะก็คือ attack rate แหละเพิ่มตีเร็วตามค่า attack rate ที่เพิ่มมาครับถ้าตานั้นมีเฮดก็น่าจะได้เยอะอยู่นะอันติครับจะจะอัปเกรดอาวุธอัปเกรดดาบของตัวเองครับทำให้ตี7 ครั้งถัดมาครับเป็นดาเมจเวทด้วยแล้วก็จะเพิ่มค่าเรท20ต่อฮิตครับก็คือสูงสุด140 ครั้งนะ140เรท7 ครั้งอันติก็จะตีและก็เป็นดาเมจเวทอีก280ครับซึ่ง
2เลขนี้เป็นสีเขียวครับถ้าบันอันติมันขึ้น1 ดาว2 ดาว3 ดาวอะไรเงี้ยตัวเลขพวกนี้ก็จะเพิ่มได้ด้วยครับดูจากสกิลแล้วไม่ได้หวือหวาอะไรมากครับก็เป็นสาย Attack Rate อาจจะไปผสมกับอย่างอื่นบ้างก็ได้ครับแต่หลักๆก็ต้องเล่น Attack Rate นะก็เป็นสายตีครับสายตีปกติอาจจะมีผสมขี้บ้างอะไรก็แล้วแต่ครับแล้วแต่เราจะเล่นนะไปดูที่สเตตครับเลือด 1,200 ค่อนข้างสูงครับ Attack 23 ก็ค่อนข้างเยอะ Attack Speed 22.6 นี่ผมว่าน่าจะพอๆกับแอคเลยนะขอเช็คหน่อยอุ้ยเร็วกว่าแอคอีกครับตีแรงกว่าด้วยเลือดก็เยอะกว่าครับอาจจะขี้น้อยกว่านิดหน่อยเยอะขี้น้อยกว่าเยอะเลยครับแต่ว่าถ้าเทรดกันตอนเวล 1ผมว่ายังไงชูล่าน่าจะชนะนะเป็นตัวที่น่าเล่นครับเพราะว่าเท่มากต่อไปเราไปดูที่สมบัติใหม่ครับโอเคผมเหลือ300แล้วเก็บมาตั้งนานสมบัติใหม่ครับชิ้นแรกครับกีกันทิฟิเคชันครับโพชั่นเป็นยาคนยักษ์นะพอจะมีแค่เฟส 1เท่านั้นครับพอกินปุ๊บจะทำให้แม็กเฮดพีของเราแม็กเลือดของเราครับกลายเป็น60จาก30นะแต่ว่าก็จะโดนดาเมจที่เข้ามาแรงขึ้น2เท่าครับข้อดีคือเวลาเราแพ้ครับเราจะได้เงิน30ต่อเลือดที่เสียไปซึ่งตอนนี้มันเพิ่มเลือดมา30ใช่ไหมรวมแล้วก็คือเราจะได้เงินเพิ่มมา600นะครับ600แต่ข้อเสียคือเราไม่สามารถใช้พวกไอเทมเนี่ยGoblin Locket หรือว่าเป็น Medic Emergency Medic ได้เพราะว่าเลือดเราค่อนข้างสูงครับเราจะไม่อยู่หลังท้ายแล้วก็เลือดจะกว่าจะไปต่ำกว่า10ก็ค่อนข้างไกลอยู่ครับอาจจะไม่คุ้มไงพอฮิวขึ้นมาพอเลือดเหลือ8ฮิวขึ้นมาเป็น10ปุ๊บโดนปึ๊กหนึ่งก็คูณ2ด้วยโอ้โหเจ็บหนักผมว่าก็มันก็ไม่ค่อยคุ้มหรือเปล่าครับเงินแค่600นะยังหาคอมโบไม่ได้ครับแต่ถ้าเล่นไอตัวหนามครับที่พอเลือดลดแล้วได้ตัว HP จากพาสซีฟครับตัวนี้ค่อนข้างคุ้มเลยครับชิ้นต่อไปครับตัวนี้ก่อนครับชื่อ EP p a n y Stone Charm ครับเป็นแร่เป็นหินชามครับเมื่อตัวเราครับเลเวลอัพจะมีโอกาสเลเวลอัพซ้ำอีกทีครับซึ่งมันมีเฟส1มี3เฟสครับ40 45 50ไปดูที่50ครับซึ่งถ้าเป็นเกมทั่วไปก็จะ RNG ครับสุ่มแต่เหมือนเกมเนี้ยเขาแอบปรับข้างหลังบ้านนะว่าถ้ามันไม่ใช่เป็นระบบสุ่มครับแต่เป็นระบบสะสมเปอร์เซ็นต์ครับก็คือเมื่อเราเวลอัพ2ครั้งครับในเฟส3พอครบ 100% เราก็จะเวลอัพทันทีซึ่งอันเนี้ยได้ทิกจากคุณโมทาโร่มาครับเขาไปเจอมาอย่างพวกเคยลองเทสกับพวกกิมมัวครับกิมมัวโจนอลวะอยู่ไหนละหรือพวกเทเชอร์โจนอลครับมันไม่ใช่ RNG แล้วครับมันเป็นระบบครบ%100ก็จะได้ผลของไอเทมชิ้นนั้นครับอย่างเนี้ยเฟส2ถ้าเรารีเฟซครบ3ครั้งก็คือบวก1ทันทีครับลองไปดูกันได้ครับถ้ารีเฟซครบ5ครั้งก็จะได้2 EXP เพราะว่า4 5 20 200% อะไรเงี้ยประมาณนั้นครับไอเทมนี้น่าสนใจอยู่เพราะว่าสามารถไปคอมโบกับหมวกเหล็กได้เพราะว่าเลเวลเราจะนำครับเลเวลเราจะขึ้นสูงมากแล้วก็ได้เงินจากหมวกเหล็กค่อนข้างเยอะครับไอเทมที่แนะนำก็จะเป็นไอเทมซอมบี้กันแท็กสักหนึ่งเช่นนกหวีดครับสักเฟส1ครับแล้วเฟส2เป็นไม่ใช่สิต้องเฟส1ต้องเป็นหมวกครับแล้วเฟส2เป็นไอเทมซอมบี้ครับอยากจะเป็นล็อกเก็ตอะไรเงี้ยแล้วค่อยชิ้นนี้มาเฟส3มาปั๊มเวลให้ตัวเองก็จะเป็นนกหวีดหมวกแล้วก็ชามหรือจะเป็นหมวกแล้วก็ล็อกเก็ตแล้วก็ชามประมาณนั้นครับผมว่าค่อนข้างโอเคนะซื้อเลยคอมโบดีครับหมดตัวแล้วก็ไปล็อกอันนี้แล้วกันล็อกอะไรดีล็อกนี่จิมมัวอยู่นี่นี่60ดีทุกอันเลยครับไม่รู้จะล็อกอะไรเลยอ๋อผมล็อกซาตานไปแล้วฉะนั้นไอเทมที่ว่าเกี่ยวกับซาตานผมว่าผมล็อกด้วยเลยดีกว่าอันนี้ถ้าผมไม่ได้เล่นซาตานผมจะไม่หยิบนะมันเป็นไอเทมที่ค่อนข้างเสี่ยงเล็กน้อยแต่ว่ามันก็ได้เงินดีอยู่ครับ35-40
อารมณ์พอๆกับไม้กวาดเลยครับแต่ต้องกดทุกตานะโอเคแล้วก็ชิ้นต่อไปครับเมื่อมีเพลเยอร์โดนเอลิมิเนตออกจากเกมไปครับเราจะได้2สกิลจากคนนั้นนะครับซึ่งสูงสุดก็ประมาณ6คนนะเราก็จะได้12สกิลครับเป็นไอเทมเลดเกมเลยเพราะว่าต้องมีคนแท็กไปก่อนครับ Battlefield Legacy List ครับผมว่าเป็นไอเทมที่ผมไม่ค่อยโอเคนะไม่ค่อยอยากจะใช้เท่าไหร่ก็ไม่ได้ซื้อนะตอนนี้ก็ที่เล็งๆไว้ที่จะซื้อต่อชิ้นต่อไปก็น่าจะชิ้นนี้นะครับคิดว่านะแล้วก็มีคอลเลกชันใหม่ครับก็จะมีเอฟเฟกตอนเข้าเกมเอฟเฟกชัยชนะสนามรบสกินฮีโร่อันนี้ก็ไปหาดูกันได้ในเกมครับไม่จำเป็นต้องแปลให้ฟังก็ได้ครับอวตารต่างๆการปรับสมดุลครับไปครับตัวแรกเป็นฟิเลตเมดครับเนิร์ฟแล้วเนิร์ฟอีกเนิร์ฟต่อไปครับแพทที่แล้วก็เนิร์ฟแพทนี้ก็ยังเนิร์ฟอยู่ครับพาสซีฟครับเมื่อคู่ต่อสู้เลือดต่ำกว่า 75% จะเพิ่มค่าเรทให้ตัวเองครับของเดิมจะเป็นเพิ่มทีละ30เป็นเวลา10ครั้งนะก็คือ 0.5 วิเป็นเวลา5วิก็คือมันจะได้ประมาณ10ครั้งก็รวมเป็น300เรทตอนนี้เหลือแค่25ครับก็จะได้สูงสุด250เรทแต่ว่าถ้ามีเฮดด้วยอาจจะขึ้นเยอะขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็น CPA ครับตัวต่อไปเป็นฟอสชาโดครับฟอสชาโดตัวนี้ได้บัฟมาเล็กน้อยครับเพราะว่าคือเรทเขาคือพาสซีฟนะพาสซีฟคือเขาก็โอเคแรงตามแรงคีแรงตามค่าฟีดครับตัวนี้พาสซีฟนี่คือตัวแบกของเขาเลยแต่อันติไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่ครับอันติจะคือการันตีคีแล้วก็จะแปะน้ำแข็งเพิ่มไปครับซึ่งของเดิมครับจะแปะ10สแต็กของน้ำแข็งครับทุก 0.5 วิเป็นเวลา2วิครับก็คือคูณ4ไปครับก็เป็น40น้ำแข็งเบาๆครับแปะน้ำแข็งน้อยมากเขาก็บัฟมานิดนึงครับบัฟจาก10เป็น15ครับถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์คือบัฟมา50%เลยนะแต่ว่าก็ยังเบาอยู่ดีในน้ำแข็ง60ครับตอนอันติ1ครั้งต่อไป God of Vengeance ครับเป็นตัวที่ผมเพิ่งลงคลิปไปล่าสุดเลยครับได้บัฟมาครับบัฟมาหรือเปล่าอาจจะทรงๆนะเพราะว่าพาสซีฟครับจากเดิมคือเมื่อ HP ต่ำกว่า 40% จะได้ค่าหลบ10ใช่ไหมอันนี้เพิ่มเป็น50ก็จะได้ค่าหลบไวขึ้นแต่ก็ได้หลบเท่าเดิมแหละแต่ว่าได้ผลไวขึ้นครับถือว่าบัฟนะเนี่ยบัฟส่วนอันติครับเปลี่ยนจากกายภาพเป็นเวทนะเป็นดาเมจเวทครับซึ่งผมว่านี่เป็นการเนิร์ฟครับเพราะว่าถ้าเป็นกายภาพมันก็มีโอกาสติดคิแต่มันก็โดนหลบได้เช่นกันครับแต่ถ้าเป็นเวทก็ช่วงแรกก็จะไม่โดนหลบนะก็อาจจะทำให้ตัวเนี้ยชนะง่ายขึ้นครับดูแล้วอาจจะไปหนักไปทางบัฟมากกว่าครับสมบัติครับต่อไปเป็นสมบัติซึ่งผมล็อกไปแล้วครับชิ้นแรกเลย God of Death Pack ครับเนิร์ฟแล้วเนิร์ฟอีกเนิร์ฟต่อครับตอนนี้เหลือ1,400แล้วครับจาก1,500ชิ้นต่อไป Fortune Back ครับ Fortune Back เป็นอันนี้เป็นถุงขี้แพ้ครับเฟส2ครับเขาบอกว่าลดจำนวนการแพ้ต่อเนื่องที่ต้องใช้เพื่อรับการ์ดแรและเลกาซี่และเลเจนดารี่ครับและเพิ่มทองที่รับจากการแพ้ต่อเนื่องเหมือนว่าสมมุติว่าถ้าคุณแพ้10ตาติดอ่ะคุณจะได้ของรางวัลอาจจะได้แบบสมมติตีกลมๆว่าถ้าคุณแพ้5คุณจะได้แรถ้าคุณชนะกลับมาได้ถ้าคุณแพ้10คุณจะได้ทองด้วยการ์ดลีเจนดารี่ด้วยอะไรเงี้ยแต่อันนี้เขาบอกว่าเขาลดจำนวนการแพ้ต่อเนื่องเขาอาจจะเหลือแค่แพ้4จะได้แรแพ้8จะได้ลีเจนดารี่อันนี้เขาไม่ได้บอกตัวเลขเป๊ะๆมาครับแต่ว่าเขาบัฟมาแน่นอนครับเฉพาะเฟส2นะสำหรับคนที่ใช้ของไอเทมชิ้นนี้อยู่แล้วครับเฟส2บัฟมาครับจดไว้เลยครับชิ้นต่อไปเป็น Wisdom Bangle ครับนี่ครับผมล็อกไว้เพราะว่ามันสุ่มซื้อสกิลที่คาอยู่ครับผมขี้เกียจรีหาสกิลที่ขี้เกียจรีหาบันที่เราเล่นครับก็เลยผมล็อกไปเลยดีกว่าซึ่งมันจะสุ่มซื้อราคาครึ่งหนึ่งของที่กำลังแสดงอยู่อย่างถ้าเกิดเป็นสกิลแรก็จะซื้อ100ถ้าเป็นสกิลคอมมอนก็ซื้อ50ถ้าตีเป็นเงินก็คือมันได้เงินราวละ50เป็นขั้นต่ำแล้วได้ราวละ100ถ้าเกิดเป็นถ้าโดนสกิลแรนะครับถ้าตีเป็นการเงินถือว่าค่อนข้างดีครับแต่ว่ามันจะไม่โดนสกิลที่เราต้องการครับซึ่ง
เฟส2ถูกบัฟมาครับจะซื้อของในราคา 40% ครับก็คือคอมมอนจะเหลือ40โกแล้วก็สกิลแรจะเหลือ80โกนะซึ่งได้กำไรค่อนข้างเยอะเลยครับถ้าคิดจะเล่นก็ซื้อเล่นตอนเฟส2นะครับคุ้มเลยครับได้เงินถ้าแบบว่าเราเป็นสายแบบแรนดอมอยู่แล้วอะไรแบบว่าไม่รีเฟซหาสกิลอะเอาอะไรก็ได้ตัวเนี้ยให้เงินค่อนข้างดีครับต่อไปเป็นม้าไม้เมืองทอยครับทอยฮอสเฟส3ครับเพิ่มบัฟเพิ่มครับจาก100เป็น150แค่นั้นเลยเดิมเป็น50 70 100ครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้มันต้องแทงม้าอะไรเงี้ยผมก็แทงม้าทุกตานะครับก็จริงๆมันก็น่าใช้แล้วนะเฟส3เนี่ยถ้าเราแทงถูกก็150ไม่ได้แย่เลยครับต่อไปทีเด็ดเลยครับไอเทมลูกรักของผมกระปุกหมูครับเดิมทีคือว่าโหดอยู่แล้วนะเฟส3ได้บัฟมาครับจากเอิร์นทุกตา 60% เป็น 70% ครับซึ่งเฟส3เนี่ยมันให้ตังค์เยอะมากอยู่แล้วนะตอน 60% ถ้าเราเล่นเป็นซอมบี้2ชิ้นแล้วบวกกระปุกหมูเนี่ยถ้าตอนนี้เป็น 70% ผมบอกเลยว่าการเงินแบบเราไม่ต้องรีเฟซเลยครับผมว่าแรนดอมเอาให้หมดทุกสกิลเลยยังไงก็รวยครับเล่นสายกระปุกหมูเนี่ยถ้า2ชิ้นแรกเรามาอย่างได้นกหวีดนกหวีดชิ้นแรกแล้วก็ชิ้น2เป็นล็อกเก็ตหรือเป็นemergency med kit อะไรเงี้ยหรือจะเป็นไอตัวตาสีทองอะไรเงี้ยครับก็เราก็น่าจะอยู่ได้ถึงราว20ครับซึ่งตอนนั้นเงินก็เยอะมากแล้วนะกระปุกหมูเฟส3เงิน 5-6 พันตอนที่ทุบกระปุกหมูอันนี้น่าจะถึง 7-8 พันได้เลยครับถ้าแพทใหม่มาเดี๋ยวผมต้องหาเวลาหาทางเล่นให้ได้ครับหารีให้เจอครับต่อไปเป็นการ์ดชัฟเฟิลมาสเตอร์ครับสับไพ่เฟส3จำนวนครั้งที่ใช้งานเพิ่มจาก1เป็น2ครับเฟส3ได้สับเพิ่มเป็น2ครั้งครับซึ่งอันนี้ตอนแรกผมก็ยังไม่ได้ใช้แต่ว่าเฟส3บัฟมาแบบนี้ก็น่าสนใจครับต่อไปเป็น Battle Supply Chest ครับนี่น้องไก่อยู่ไหนน้องไก่น้องไก่เฟส1คือไม่มีอะไรปรับไปเฟส2ก็เฟส1นี่คือเสียเลือด2เหมือนเดิมหยิบปุ๊บเสียเลือด2แล้วก็ได้ฮิวทีละ1เฟส2คือได้ฮิวทีละ1แต่ไม่เสียเลือดเฟส3นี่คือจะเสียเลือด6แล้วก็ได้ฮิวทีละ2ครับตอนนี้เอาเลือดออกเลือดไม่เสียแล้วแต่ได้ฮิวทีละ1 ถึง 2ครับถ้าดวงไม่ดีก็ซวยหน่อยครับถือว่าเนื้อค่อนข้างเจ็บอยู่ครับแต่ก็ยังพอใช้ได้ครับการปรับปรุงฟีเจอร์ครับเพิ่มฟีเจอร์สลับคอลเลกชันแบบสุ่มอันนี้ผมไม่เข้าใจนะแล้วก็ปรับปรุงประสบการณ์การซื้อฮีโร่สำหรับผู้เล่นใหม่ครับทำให้ผู้เล่นใหม่สามารถซื้อฮีโร่ได้ในราคาครึ่งหนึ่ง300เพชรเป็นจำนวน10ตัวครับแล้วก็มีปรับปรุง UI ยกเลิกฟีเจอร์Guest Login ครับก็น่าจะต้องใช้ User ของต้องสมัครให้ครบเท่านั้นถึงจะล็อกอินได้อะไรเงี้ยไม่ให้เกสเล่นละปรับปรุงประสิทธิภาพเกมครับลดโอกาสการค้างหรือเด้งเมื่อโหลดทรัพยากรมากเกินไปครับสมบัติบางรายการจะแสดงสกิลที่ได้รับก็เช่นแบบว่ากิมมัวเราได้ดอทบูทมาอะไรเงี้ยมันก็จะแสดงให้คนอื่นเห็นแล้วว่าเราได้มาครับน่าจะประมาณนั้นนะปรับปรุงการแปลภาษาของบางภาษาครับแล้วก็เพิ่มข้อมูลโกการ์ดในแกลเลอรี่ครับโกการ์ดคืออะไรครับไม่รู้ครับคืออะไรโกการ์ดเนี่ยโกการ์ดอาจจะแก้เทคนะผมว่านะอาจจะแก้เทคต่างๆของโกการ์ดหรือเปล่าแล้วก็ปรับปรุงพื้นที่การกดไอคอนหน้าแกลเลอรี่ฮีโร่และสมบัติเพื่อแก้ปัญหาไอคอนที่ถูกบังคืออะไรเวอร์ชัน PC จำกัดขนาดหน้าต่างขั้นต่ำปรับปรุงอัลติเมทของ Evil Breaker ให้ลื่นไหลและเป็นธรรมชาติมากขึ้นไม่รู้ว่าเป็นบัฟหรือเนิร์ฟนะครับมันอาจจะแอคชั่นอาจจะเร็วขึ้นหรือแอคชั่นจะช้าลงอันนี้ต้องไปรอดูในเกมครับ Evil Breaker ไหนไปดูฮีโร่สิตัวนี้นะตัวนี้ผมล็อกไปแล้วเพราะว่าได้คลิปไปแล้วครับตัวที่ถูกบัฟมาค่อนข้างเก่งอยู่นะเนี่ยอันติมันเหมือนมันจะมีจังหวะกระโดดเตะอยู่อะไรเงี้ยหากล็อกอินอัตโนมัติล้มเหลวจะแสดงหน้าต่างให้เลือกเซิร์ฟเวอร์ครับ
แล้วก็มีแก้ไขบั๊กต่างๆอันนี้ก็ช่างมันละกันประมาณนี้ครับสำหรับแพท 1.12.0 ครับก็มาเล่นกันได้ครับมีเวลาไต่แรงค์ซีซั่น60 วันครับผมก็ไม่ค่อยได้มาเล่นบ่อยก็ถึงโอเวอร์คิงก็พอครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ